สบายดีทุกคนบอสุกมาแล้วเนาะมันนี้มากับอันใส่ออนเนาะใส่ออนหมูนะหากดต้มแล้วเนาะคือว่าบ่มีกินเลยใส่อันคาแล้วก็ใส่น้ำปลาเป็นอย่างต้มแล้วก็บ่มีกินแล้วเนาะมากินข้าวกับบอสุกเนาะก่อนนอนนะเอาใส่ตันโลนึงมาเด้อลุยเลยมีผักแดงแล้วก็มีมะแตงเลยเนาะแล้วก็เจียวนี่แล้วก็คำเนี่ยใบลุงบอกคำมาเริ่มเลยเนาะอันนี้เส้นตับเลยเนาะคำนี้เงียบเป็นพวงแล้วพี่เนาะพอดีเสร็จแล้วนะพี่น้องอ่อนคำง่ายๆเลยพี่น้อง
บายเนาะสบาย
ช่ป่ะพอดีเมื่อแล้วนะพี่น้องยังไรเจียวนั่นอันดำใส่ออนมูลหนึ่งเนาะพอดีเมื่ออ่ะก่อนนอนเลยกินสำนีก็พอแล้วนะพี่น้องเอาในใดก็ซอยติดตามช่อง YouTube เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อเดี๋ยวก็เข้าใจ FC ทุกคนที่ติดตามเนาะเอาวันนี้ขอลาไปก่อนเท่านี้แหละครับเข้าใจ